านชลาลังที่2นะครับชานชลาลังที่2เป็นขบวนรถด่วนปลายทางเชียงใหม่ขบวนรถด่วนปลายทางเชียงใหม่ออกจากสถานีแม่เมาะแล้วจะถึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครลำปางสถานีขุนตาลสถานีลำพูนและปลายทางสถานีเชียงใหม่นะครับสถานีแม่เมาะในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่ได้ใช้บริการของการรถไฟการเดินทางครั้งต่อไปรถไฟคงจะได้รับใช้ท่านอีกขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพขอบคุณครับ